You have to choose which one you'll follow. We're alligator. The Tree of Life Experimental Film ผลงานปานี่จากผู้กำกับ Terrence Malick ซึ่งผลงานแต่ละผลงานของเขาเนี่ยก็มีธีมหลักเกี่ยวกับปรัชญาของชีวิตนะถึงจะดูยากไปหน่อยแต่ต้องขอบอกว่างานภาพและเสียงเนี่ยมันสวยทะลุมิติมากๆเลยค่ะซึ่งถ้าใครชอบผลงานแนวแบบ Interstellar หรือว่า 2001 The Space Odyssey นะพอดูเรื่องนี้ต้องประทับใจอย่างแน่นอนค่ะเรื่อง The Tree of Life เนี่ยก็เกี่ยวกับครอบครัวโอไบรอันนะคะซึ่งพวกเขาเนี่ยมีความเชื่อในศาสนามากๆแต่ต้องสูญเสียลูกชายไปมันจึงเป็นเหมือนกับบททดสอบสำหรับครอบครัวนี้ว่าจะผ่านความเศร้าและยังยึดถือกับความเชื่อนี้ได้หรือไม่แต่ตัวเอกของเรื่องนะคะนั่นคือพี่ชายของคนที่เสียไปเนี่ยเกิดความสงสัยว่าทำไมทั้งที่ครอบครัวเขาเนี่ยมีความเชื่อมั่นในพระเจ้าแต่ทำไมครอบครัวเขายังเจอกับเรื่องเลวร้ายอยู่โดยเรื่องนี้นะคะใช้แฟลชแบ็กของพระเอกในวัยเด็กเนี่ยมาช่วยเติมเต็มคำตอบทำให้เขาได้พบกับหนทางที่จะพาครอบครัวของเขาเนี่ยกลับมาพร้อมหน้าพร้อมตากันอีกครั้งและนั่นก็คือเรื่องย่อสำหรับหนังเรื่องนี้นะคะมาเข้าสู่ช่วงรีวิวกันนะคะคือการดูหนังเรื่องนี้เนี่ยอาจจะแบ่งคนได้เป็น2ประเภทเลยนะคะคือประเภทแรกเนี่ยเป็นคนที่ต้องการมาชมงานศิลปะไม่ต้องการเข้าใจให้เต็มร้อยก็ได้เพียงแค่ต้องการมาสัมผัสชิ้นงานก็เพียงพอแล้วนะคะกับคนที่ไม่ชอบไปเลยนะคือไม่เข้าใจเลยว่าหนังเรื่องนี้เนี่ยต้องการจะสื่ออะไรเพราะเนื้อหาเนี่ยมันค่อนข้างหนักมากๆเลยเนาะมันก็ยากต่อการเข้าใจนิดนึงแถมในหนังส่วนใหญ่เนี่ยยังใช้ภาพเพื่อสื่อไอเดียต่างๆแทนที่จะใช้บทสนทนาทั่วไปในการที่จะทำให้คนดูเนี่ยเข้าใจนะคะแล้วเวลามีเสียงบรรยายแต่ละทีเนี่ยที่เป็น voice over เนี่ยมันก็เป็นเหมือนกับบทกวีนะเป็นบทกลซึ่งต้องใช้ความคิดในการเข้าใจภาษาสวยๆตรงนั้นด้วยเนาะแต่ไม่ว่าจะเป็นคนประเภทไหนนะคะการดูหนังเรื่องนี้เนี่ยเราต้องรู้สึกว่ามันเกี่ยวข้องอะไรสักอย่างแหละกับชีวิตเราเพราะไอเดียหลักๆของหนังเรื่องนี้นะคะมันเกี่ยวข้องกับชีวิตนั่นเองซึ่งชีวิตตรงนี้นะก็มีส่วนเกี่ยวข้องกับครอบครัวการสูญเสียความเศร้าการหลงทางธรรมชาติและความเชื่อเพราะงานด้วยสิ่งเหล่านี้เนี่ยมันก็เลยทำให้เรารู้สึกว่าเราเชื่อมโยงกับหนังเรื่องนี้ได้ซึ่งเรื่องนี้มากกว่าครึ่งหนึ่งของเรื่องนะคะเป็นการถ่ายทำสถานที่ที่เป็นธรรมชาตินะแต่ละซีนมีส่วนประกอบเป็นธรรมชาติอย่างเช่นต้นไม้พระอาทิตย์ซีนในป่าหรือซีนในน้ำจะมีการใช้วายช็อตนะคะหรือว่าเป็นช็อตที่กว้างมากๆเพื่อทำให้เห็นภาพกว้างจนคนในซีนเนี่ยดูตัวเล็กลงไปเลยซึ่งตรงนี้นะคะเป็นการใช้ภาพเพื่อสื่อว่ามนุษย์เนี่ยเป็นสิ่งมีชีวิตที่แบบตัวเล็กมากๆเลยถ้าเปรียบเทียบกับธรรมชาติอันยิ่งใหญ่เนาะนอกจากนี้นะคะเขายังใช้การถ่ายที่มีความเป็นธรรมชาติมากๆทำให้ดูเป็นด็อกิวเมนทารีซะมากกว่าอีกแล้วพอเราได้ไปหาข้อมูลเพิ่มเติมเกี่ยวกับการถ่ายนะคะก็ไปเจออินเทอร์วิวนึงซึ่งนักแสดงเนี่ยเขาออกมาบอกว่าในเซตเนี่ยมีการใช้แสงธรรมชาติแล้วผู้กำกับเนี่ยก็ให้นักแสดงเนี่ยเคลื่อนไหวได้อย่างอิสระแทบจะไม่มีบล็อกกิ้งช็อตเลย We're going at each other. We would do that, and of course we're free to go anywhere. It was all natural light. We weren't set to marks. It was handheld camera. We're free to move wherever we move. บล็อกกิ้งเนี่ยก็คือการซ้อมการเคลื่อนไหวนะคะเพื่อที่จะให้ความสัมพันธ์ระหว่างนักแสดงกับกล้องเนี่ยไปด้วยกันซึ่งนี่นะคะก็เลยเป็นอีกส่วนหนึ่งที่ทำให้เราดูหนังเรื่องนี้เนี่ยรู้สึกว่าหนังเรื่องนี้มันเสมือนจริงมากๆเลยอีกอย่างหนึ่งที่ต้องพูดถึงเกี่ยวกับหนังเรื่องนี้นะคะนั่นก็คือ special effect นั่นเองที่ดูแล้วเหมือนจริงมากๆเรากับว่าเขาเนี่ยได้กลับไปถ่ายในช่วงที่โลกกำลังถูกสร้างเลยทีเดียวและเหตุผลที่ทำไมจะต้องมีซีนแบบเป็นจักรวาลหรือว่าการสร้างสรรพสิ่งบนโลกเนี่ยก็เพราะว่าหนังเรื่องนี้เนี่ยมันเกี่ยวข้องกับบทในไบเบิลนะก็คือบทโยบ38บทที่4วรรค7ซึ่งบทตรงนี้เลยเนี่ยเป็นเมนไอเดียของหนังเลยนะที่จะสื่อว่าทั้งเรื่องเนี่ยมันเกี่ยวกับอะไรเดี๋ยวเบสจะแปลง่ายๆให้ฟังนะคะสำหรับบทตรงนี้อธิบายได้ว่ามนุษย์เนี่ยไม่สามารถเข้าใจงานของพระเจ้าได้เพราะขนาดตอนสร้างโลกเนี่ยมนุษย์ก็ยังไม่ได้เกิดขึ้นแต่หนังเรื่องนี้เนี่ยมันทำให้เราได้เห็นส่วนเล็กๆที่อาจจะเคยเกิดขึ้นบนโลกก็ได้แบบที่เราไม่คิดว่าเราจะได้เห็นเลยนั่นก็คือการสร้างโลกจากหนังเรื่องนี้นะเราได้เห็นบิ๊กแบงอุกกาบาตแถมยังมีไดโนเสาร์อีกด้วยนะคะแนะนำว่าให้ลองไปดูกันนะคะสำหรับคนที่ชอบดูหนังหลายๆแนวโดยเฉพาะแนวทดลองเนาะหรือคนที่ชอบถ่ายนะนี่ก็จะเหมาะมากๆเลยเพราะก็จะได้ไอเดียใหม่ๆจากการทำภาพไปอย่างแน่นอนค่ะ
สำหรับรีวิวเรื่อง The Tree of Life นะคะก็จบลงไปแล้ว แต่ถ้าใครสงสัยหรืออยากเข้าใจเนื้อหาเพิ่มเติมสำหรับหนังเรื่องนี้นะคะ ไม่ว่าจะเป็นไอเดียหลักๆของหนังหรือว่าการเล่าเรื่องของหนังที่มันมีความซับซ้อนเนี่ยเบสก็ได้เขียนบทความเพื่ออธิบายเพิ่มเติมนะคะผ่านในเพจ Facebook เรียบร้อยแล้วก็ไปเสิร์ชดูนะตามภาพตรงนี้เลย Cinetory นะคะเป็นเพจ Facebook ด้วยนอกจากนี้แล้วก็ยังมีลิงก์อยู่ข้างล่างนะถ้าหากใครกดเข้าไปแล้วหาไม่เจอสำหรับวันนี้ Cinetory ขอลาไปก่อนนะคะแล้วเจอกันสำหรับการรีวิวหนังครั้งหน้าค่ะบ๊ายบาย